1 Solo after departure right turn report right downwind wind calm runway 06 clear for takeoff Clear for takeoff after departure report right downwind North 41 initial soloสวัสดีครับอู๋สปินนายครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ฝึกการบิน BAC นะครับถ้าเกิดใครตามโซเชียลมีเดียผมนะครับตาม Instagram เนี่ยจะเห็นว่าผมมาเรียนบินอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับคลิปนี้เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับทั้งคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินนะครับอยากจะประกอบอาชีพนักบินรวมถึงคนที่ชื่นชอบเครื่องบินหรือว่าอยากจะขับเครื่องบินเป็นเนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างนะครับผมจะเริ่มเล่าให้ฟังตั้งแต่ที่ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับจนไปถึงขั้นตอนที่ผมสามารถเอาเครื่องบินขึ้นแล้วก็ลงจอดได้ด้วยตัวเองครับจริงๆโรงเรียนการบินในไทยเนี่ยก็มีหลายโรงเรียนนะครับผมเรียนที่โรงเรียน BAC นะครับหรือว่าบางกอก Aviation Center ครับโรงเรียนการบินที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดนับช่วงก่อนโควิดเนี่ยที่นี่เคยผลิตนักบินได้มากกว่าปีละ300 คนเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการบินทั่วโลกเป็นอย่างมากนะครับโรงเรียนการบินก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับน้องๆหรือว่าหลายๆคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินอยากจะประกอบอาชีพนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นที่ต้องเบนเข็มไปประกอบอาชีพอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรียนนักบินจบมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะหางานทำได้หรือเปล่านะครับโรงเรียนการบินเองก็ว่างไปด้วยนะครับ capacity ต่างๆที่เขามีอยู่เนี่ยตอนนี้นักเรียนที่มาเรียนต่อปีเนี่ยก็น้อยลงอย่างมากนะครับผมเองก็เห็นโอกาสนะครับว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยโรงเรียนการบินก็ค่อนข้างว่างนะครับถ้าเกิดไม่เรียนตอนนี้จะเรียนตอนไหนนะครับผมเลยมาตัดสินใจเรียนการบินในช่วงนี้ครับทีนี้เส้นทางหรือว่าหลักสูตรการเป็นอาชีพนักบินเนี่ยก็ขอเริ่มเล่าแบบนี้แล้วกันนะครับว่าจะเริ่มจากใบอนุญาตกันก่อนครับใบอนุญาตเนี่ยจะเริ่มที่ PPL นะครับ PPL ก็คือ Private Pilot License ครับตัวนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบตรงๆเนี่ยก็คือใบอนุญาตขับเครื่องบินส่วนตัวนะครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะซื้อเครื่องบินเล็กแบบเนี้ยมาขับเองก็ได้นะครับหรือว่าจะไปขับเครื่องบินเพื่อนก็ได้หรือว่าจะไปเช่าเครื่องบินเล็กเพื่อขับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไปรับจ้างขับไม่ได้นั่นก็คือจะไปเป็นนักบินแอร์ไลน์ไม่ได้นะครับนั่นคือจะต้องมีไลเซนส์ที่สูงกว่า PPL ครับ PPL เนี่ยก็คือหลักสูตรที่ผมเริ่มเรียนนั่นเองครับทีนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นนักบินแอร์ไลน์นะครับหรือว่าไปขับเครื่องบินลำใหญ่ๆไปขับ Boeing ไปขับ Airbus เนี่ยก็จะต้องเรียนสิ่งที่เรียกว่า CPL นะครับหรือว่า Commercial Pilot License ครับ Commercial Pilot License เนี่ยก็จะต้องเรียนเยอะขึ้นนะครับมีหลักสูตรมีประสบการณ์ต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นกว่า PPL ครับโดยที่ปกติแล้วทั่วๆไปเนี่ยคนที่อยากประกอบอาชีพนักบินก็จะมาเรียนหลักสูตร CPL กันนะครับเพราะเวลาสายการบินต่างๆรับสมัครนักบินเนี่ยก็จะรับสมัครนักบินที่มีใบอนุญาต CPL นั่นเองครับใบอนุญาต CPL เนี่ยทางเทคนิคแล้วนะครับก็คือเราสามารถที่จะรับจ้างขับเครื่องบินได้นะครับก็คือเราได้รับค่าจ้างในการขับเครื่องบินนั่นเองครับแต่คนที่ถือใบอนุญาต CPL เนี่ยสมัครงานไปเป็นนักบินแอร์ไลน์เนี่ยก็จะยังไปขับเครื่อง Airbus Boeing ต่างๆไม่ได้นะครับสายการบินเนี่ยจะต้องส่งนักบินที่มีใบอนุญาต CPL เนี่ยไปเทรนนิ่งนะครับเพื่อที่จะมีความสามารถในการขับเครื่องบินประเภทต่างๆได้ที่เรียกว่า Type Rating นั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผมถือใบอนุญาต CPL ไปสมัครสายการบิน Thai Air Asia ซึ่ง Thai Air Asia เนี่ยก็มีเครื่องบิน Airbus A320 อยู่นะครับเขาก็จะต้องส่งผมเนี่ยไปเทรนในการขับ Airbus A320 ก่อนนะครับผมก็จะมีทั้งใบอนุญาต CPL แล้วก็มีทั้ง Type Rating Airbus A320 ถึงจะสามารถขับเครื่องบิน A320 ได้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดเป็นเครื่องบินรุ่นอื่นๆของสายการบินอื่นเนี่ยก็จะต้องผ่านขั้นตอนที่ใกล้เคียงกันนะครับเส้นทางนี้เนี่ยก็จะเดินไปเรื่อยๆตามแต่ชั่วโมงบินที่เรามีนะครับอาจจะเริ่มเป็น FO ก่อนนะครับเป็น First Officer นั่งข้างๆกับกัปตันนะครับเป็น Co-Pilot เก็บชั่วโมงได้ถึงระดับหนึ่งนะครับก็อาจจะพัฒนามาเป็นกัปตันหรือว่าไปสอบเป็นใบอนุญาต ATPL เป็น Airline Transport Pilot License ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นทางของอาชีพนักบินนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะเป็นนักบินสายการบินพาณิชย์ครับทีนี้อาชีพนักบินเนี่ยไม่ได้มีแต่นักบินแอร์ไลน์เพียงอย่างเดียวนะครับยังมีสิ่งที่เรียกว่า General Aviation อยู่ด้วยหรือว่าการบินทั่วๆไปครับการใช้เครื่องบินเล็กหรือว่าเครื่องบินส่วนตัวในการบินเดินทางไปไหนมาไหนนะครับตามแผนของเราเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาตารางบินของสายการบินต่างๆนะครับโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ย General Aviation เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าสายการบินพาณิชย์ต่างๆเนี่ยตารางบินก็ไม่ค่อยแน่นอนถูกยกเลิกกันไปเยอะนะครับคนมาเรียน PPL ก็เยอะขึ้นนะครับ
บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินเล็กต่างๆเนี่ยก็ได้ออเดอร์ช่วงนี้เยอะมากขึ้นเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราสั่งซื้อเครื่องบินใหม่นะครับที่เป็นเครื่องบินเล็กเนี่ยเราจะต้องรอส่งมอบประมาณ1ปีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องบินบางรุ่นนะครับเราจะต้องรอนานถึง 2-3 ปีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าดีมานด์ทั่วโลกใน General Aviation เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากครับทีนี้ก็มาถึงว่ามาเรียน PPL เนี่ยต้องเรียนอะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าเรามาเริ่มเรียนแบบที่เราไม่รู้อะไรเลยนะครับ PPL เนี่ยตามหลักสูตรเนี่ยจะต้องเริ่มจากการเรียน Ground School ก่อนนะครับหรือว่าการเรียนทฤษฎีนั่นเองครับตลอดการเรียนทฤษฎีเนี่ยซึ่งผมเรียนประมาณ80ชั่วโมงก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับตลอดช่วงเวลานี้เนี่ยเรายังไม่ทันเห็นเครื่องบินเลยนะครับก็คือเหมือนกับเรานั่งเรียนหนังสือนั่นแหละครับเพราะว่าการที่เราจะเอาเครื่องบินขึ้นบินได้เนี่ยก็ต้องรู้หลายเรื่องมากๆเลยนะครับต้องรู้หลักการทำงานของเครื่องบินนะครับต้องรู้ว่ามันควบคุมทิศทางยังไงนะครับการจ่ายน้ำมันระบบไฟฟ้าต่างๆแอโรไดนามิกนะครับการอ่านอากาศนะครับอ่านเรดาร์อ่านลมอ่านฝนต่างๆนะครับอ่านเมฆว่าเมฆแบบนี้บินเข้าได้ไหมต่อไปมันจะเป็นฝนยังไงบ้างใช่ไหมครับเรียน Physiology นะครับหรือว่าการใช้วิทยุสื่อสารกับหอบังคับการบินเรียนกฎการบินต่างๆเรียนเวทบาลานซ์เรียนฟิสิกส์นะครับซึ่งหลายคนฟังแบบนี้เนี่ยก็จะเริ่มถอดใจเลยนะครับว่าโอ้เราอยากขับเครื่องบินแหละแต่ว่าเราไม่อยากเรียนทฤษฎีพวกนี้ครับแต่ว่าช่วยไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าทฤษฎีพวกนี้พอเราได้มาปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันกลับมาช่วยเราทั้งหมดเลยนะครับซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่อาจจะยากสำหรับใครหลายคนนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับการที่เราเอาไปบินจริงๆทั้งนั้นเลยครับหลังจากเราเรียนทฤษฎีหรือว่า Ground School กันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ต้องผ่านขั้นตอนการสอบนะครับว่าเราเรียนมาเนี่ยรู้เรื่องจริงหรือเปล่าครับถ้าเกิดผ่านขั้นตอนการสอบตรงนี้มาเนี่ยความสนุกก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเราจะได้ขึ้นบินจริงๆกับเครื่องบินลำจริงๆแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเฟสแรกครับเฟสแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด15ชั่วโมงนะครับเฟสเนี้ยจุดประสงค์เดียวเลยก็คือเขาจะต้องการให้นักบินหรือว่าคนที่กำลังเรียนบินอยู่เนี่ยทำการขึ้นบินได้ด้วยตัวเองหรือที่เรียกว่า initial solo นะครับการบินโซโล่เนี่ยก็คือการเอาเครื่องบินขึ้นแล้วก็ลงจอดด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีครูนั่งไปด้วยนะครับซึ่งฟังถึงตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าโหมันจะต้องทำการฝึกแบบเข้มข้นมากเลยนะครับเราจะต้องรู้หลายอย่างมากๆเลยเราถึงสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีครูนั่งไปกับเราด้วยครับเขาเลยให้เวลาเราบินทั้งหมดประมาณ15ชั่วโมงซึ่งก็ใช้เวลา15วันนั่นเองนะครับแต่ละวันตรงนี้เนี่ยครูก็จะค่อยๆสอนนะครับให้เราทำความคุ้นเคยกับเครื่องบินนะครับว่าควบคุมมันยังไงนะครับไต่ยังไงนะครับรักษาระดับยังไงรวมถึงระหว่างที่เรากำลังคุ้นเคยกับเครื่องบินเนี่ยเราก็จะต้องทำขั้นตอนที่ถูกต้องด้วยนะครับจะต้องทำการวิทยุสื่อสารกับหอบังคับการบินนะครับจะต้องใช้ตาของเราเนี่ยกวาดสายตาดูนะครับว่ามาตรวัดต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างปกติหรือเปล่าถ้าเกิดค่าไหนไม่ปกติเราจะต้องทำการแก้ไขอย่างไรนะครับตลอดทั้งช่วง15วันนี้เนี่ยมีการสอนแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในการบินด้วยนะครับว่าถ้าเกิดสปีดน้อยเกินไปเครื่องจะเข้าสู่สตอลแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงหรือว่าเครื่องสตอลแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขมันกลับมาเพื่อที่จะบินได้ปกติอีกทีนึงยังไงบ้างนะครับรวมถึงจะต้องสอนเราเอาเครื่องเนี่ยลงสนามบินได้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าการที่เราจะเอาเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยขึ้นไปด้วยตัวเองนะครับไปวนสักรอบหนึ่งรอบๆสนามบินแล้วเอากลับมาลงจอดได้ด้วยตัวเองเนี่ยเพียงคนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับเราขับรถด้วยคนเดียวแล้วก็ขับไปปากซอยแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้ไม่มั่นใจอยากเลิกแล้วโอเคเบรกดับเครื่องแล้วก็เลิกตรงไหนก็ได้เพราะว่าเครื่องบินพอมันอยู่บนฟ้าแล้วเนี่ยเราเลิกตรงนั้นไม่ได้นะครับยังไงเราก็ต้องเอาเครื่องลำนั้นเนี่ยกลับมาที่สนามบินกลับมาลงจอดอย่างปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งให้ได้ด้วยตัวเองนั่นเองครับการฝึกบินของโรงเรียนการบินแทบจะทั่วโลกเลยนะครับส่วนมากเขาจะใช้เครื่องรุ่นนี้แหละครับ Cessna 172นะครับที่เขาใช้เครื่องรุ่นนี้เพราะว่าเป็นเครื่องที่อึดถึกทนนะครับเหมาะสำหรับเป็นเครื่องโรงเรียนมากๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วการเริ่มฝึกบินเนี่ยเครื่องบินแบบนี้เนี่ยก็สามารถให้เราได้สกิลนักบินนะครับที่จะต่อยอดไปถึงเครื่องบินขนาดใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะครับในเฟสแรกที่ผมเล่าให้ฟังก่อนในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่าถึงแค่ Initial Solo หรือว่าประมาณ15ชั่วโมงแรกของการบินนะครับแต่จริงๆแล้วเส้นทางของการเรียนเนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับพอเราโซโล่ได้แล้วเนี่ยก็จะเริ่มไปเรียนบิน cross country นะครับหรือว่าการบินจากสนามบินนึงไปอีกสนามบินนึงหรือว่าการบินเดินทางนั่นเองนะครับเราก็จะต้องเรียนรู้นะครับวิธีการ navigate นะครับวิธีการอ่านแผนที่อ่านอากาศคำนวณน้ำหนักคำนวณน้ำมันนะครับในการที่จะเดินทางต่อไปนะครับพอบิน cross country ได้แล้วเนี่ยก็ใครอยากจะเรียนต่อก็จะต้องไปเรียนการบิน IFR ต่อหรือว่า
การบินที่ใช้อินสตูเมนต์เป็นหลักนะครับการบินกลางคืนนะครับการบินไนท์เนี่ยที่เราไม่สามารถมองเห็นข้างนอกได้จะเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงพัฒนาต่อไปเรียนมัลติเอนจินนะครับเครื่องบินที่มีมากกว่า1เครื่องยนต์เนี่ยจะต้องควบคุมยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เส้นทางของคนที่อยากจะเรียนบินนะครับว่าอยากจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะเรียนถึงแค่ใบอนุญาต PPL นะครับหรือว่า Private Pilot License เนี่ยทางสำนักงานการบินพลเรือนเนี่ยต้องการเพียงแค่40ชั่วโมงเท่านั้นนะครับไม่ได้ต้องการว่าเราต้องบิน IR หรือว่า Instrument ได้ไม่ต้องการว่าเราต้องบิน Multi Engine ได้นะครับ40ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไปสอบให้ผ่านก็ได้ใบอนุญาต PPL แล้วนะครับผมตั้งใจให้เรียนถึง PPL เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะไปสมัครงานแอร์ไลน์นะครับถึง CPL เนี่ยก็จะต้องมีหลักสูตรต่างๆนะครับที่เราจะต้องเรียนแล้วก็จะต้องสอบให้ผ่านต่อไปนั่นเองครับค่าเรียนราคาเท่าไหร่นะครับค่าเรียน PPL โดยเฉลี่ยทั่วๆไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าบาทถึง 500,000 กว่านะครับสำหรับ CPL เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500,000 ถึงประมาณ 3 ล้านบาทอันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละคนนะครับอันนี้ผมบอกไว้ให้เป็น reference นะครับสำหรับคนที่กำลังเล็งอยู่ว่าต้องการที่จะขับเครื่องบินให้เป็นนะครับหรือว่าต้องการที่จะเดินทางสายอาชีพนี้นั่นเองครับที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังอยู่ในคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่เฟสแรกของผมหรือว่า15ชั่วโมงแรกนะครับซึ่งพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่ผมต้องทำ initial solo ด้วยตัวเองแล้วนะครับนั่นก็คือผมจะต้องเอาเครื่องบินเนี่ยขึ้นบินด้วยตัวเองนะครับบินรอบสนามบิน1รอบแล้วก็เอากลับมาแลนด์ด้วยตัวเองให้ปลอดภัยให้ได้นั่นเองนะครับตามไปเป็นกำลังใจให้ผมเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับเช้าวันปล่อยเดี่ยวนะครับวันนี้ผมต้อง Initial Solo แล้วครับเครื่องที่ผมใช้ก็คือจะเป็นเครื่องลำนี้นะครับขั้นตอนของวันนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นเครื่องไปพร้อมกับครูอีก1ท่านนะครับซึ่งเป็นครูเช็คเกอร์ครับครูคนนี้เนี่ยจะเป็นครูคนละคนกับที่สอนปล่อยเดี่ยวผมมาตลอด14วันที่ผ่านมานะครับเหตุผลที่ต้องเป็นครูคนละคนกันเนี่ยก็เพื่อที่ว่าครูของผมเองจะได้ไม่เข้าข้างลูกศิษย์ตัวเองนะครับต้องเป็นครูท่านอื่นเลยที่ไม่เคยเจอเรามาก่อนนะครับเพื่อมาตรวจเช็คว่าผมเนี่ยมีความพร้อมมากพอที่จะสามารถบินคนเดียวได้หรือเปล่าครับและถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะลงมาด้วยกันกับครูนะครับครูก็จะเปิดประตูลงจากเครื่องทิ้งผมไว้คนเดียวเพื่อที่จะขึ้นบินเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งครับในฮอก41 Initial Solo 4 Shot Runway 06 VM Bravo Ready for Departure ไทยฮอค41 Solo Taxi รับ Runway 06ครับ Line up Runway 06 ในฮอก41 Initial Solo ไทยฮอค41 Solo รับ Departure Right Turn Report Right Downwind Wind Calm Runway 06 Clear for Takeoff Clear for Takeoff after Departure Report Right Downwind ฮอก41 Initial Soloวันนี้สู้ชิงมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตื่นเต้นมากๆนี่แบบลุ้นจนมือเย็นไปหมดแล้วอันนี้จริงๆไม่รู้อู๋จำได้หรือเปล่าแต่ว่าสู้ชิงก็จำได้แม่นเลยว่าครั้งแรกที่อู๋พูดว่าอู๋อยากจะเรียนบินน่ะคือแบบย้อนกลับไปตอนปี 2015 มั้งเราเพิ่งรู้จักกันแรกๆแล้วก็อยู่ที่อเมริกานั่งรถบัสไปงานด้วยกันอยู่แล้วอู๋ก็พูดขึ้นมาว่าเราอยากเรียนบินจังเลยซึ่งแบบตอนนั้นยังจำความรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะมันแบบต้องใช้เวลาเรียนนานแค่ไหนแล้วก็อายุมากเกินไปแล้วหรือเปล่าจะแบ่งเวลาไปเรียนยังไงหลังจากวันนั้นน่ะก็ทิ้งเอาไว้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้อีกเลยรู้แต่ว่าลึกๆเขามีความฝันว่าเขาอยากจะเรียนบินให้ได้แล้วก็จนมาถึงวันนี้ที่อู๋มาเรียนบินจริงๆแล้วแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้กำลังทำ Initial Solo Flight อยู่นะคะซึ่งก็มั่นใจมากๆว่าอู๋ต้องทำให้ได้คือตอนแรกเนี่ยกัปตันปิยะนะคะพี่เป้เป็นเจ้าของโรงเรียน BAC นะคะเขาก็บอกว่าโอ้เห็นอู๋ชอบบินมากๆเนี่ยคงจะดีถ้าได้รู้พื้นฐานการบินให้แน่นแล้วก็จะได้ทำคอนเทนต์ให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยก็ยังคุยกันว่าถ้ามีโอกาสจริงๆมันก็ควรจะทำความฝันให้เป็นจริงเนาะแล้วก็มีครูนิกเนี่ยเป็นครูปล่อยที่คอยให้ข้อมูลคอยสอนคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาเพราะตอนนี้เราทุกคนก็มาอยู่ที่นี่นะคะมาเป็นกำลังใจให้กับโซโล่ไฟลท์ของอู๋นะคะก็เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้อู๋ก็ขึ้นบินไปเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ชิงตื่นเต้นมากอันนี้เป็นสิ่งที่ลืมพูดในกล้องใหญ่นะคะอยากจะบอกว่าภูมิใจในตัวเธอมากๆในฮอก41 Right Downwind Full Stop ฮอค41 Solo Wind Calm Runway 06 Clear to Land Clear to Land ในฮอก41 Initial Solo I'm the actual, factual, okay, you could
แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ผู้ชายคนนี้ ขึ้นไปขับเครื่องบินลำนี้ด้วยตัวคนเดียวจริงๆขอยืนยันเพราะว่าเมื่อกี้ยืนดูตั้งแต่ต้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ Initial Solo จริงๆมันเป็นเวลาสั้นมากๆเลยเดิมไม่กี่นาทีครับแต่ว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราเอาเครื่องบินขึ้นแล้วก็ลงด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีครูนั่งกับเราไปด้วยนะครับวันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นหลายอย่างมากเพราะว่าเรามาบินกันตอนเช้านะครับจริงๆแล้วไฟล์ Initial Solo เนี่ยโรงเรียนจะพยายามให้ศิษย์เนี่ยมาบินตอนเช้าเพราะว่าลมจะค่อนข้างสงบนะครับแต่ว่าปัญหาของตอนเช้าก็คือมันจะมีหมอกตามมานะครับตลอด10กว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยเราซ้อมลงรันเวย์ 24 มาตลอดนะครับวันนี้ 24 ลงไม่ได้ทำให้เราต้องลงรันเวย์ 06 เป็นครั้งแรกแถมมาเป็นครั้งแรกในวันที่ Initial Solo อีกต่างหากนะครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแต่ว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปสั้นๆนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับใครหลายคนที่กำลังแบบสนใจการบินอยากจะเป็นนักบินอยู่นะครับนี่เป็นแค่เฟสแรกเท่านั้นนะครับแต่ว่าโมเมนต์ของ Initial Solo เนี่ยจะติดอยู่กับนักบินทุกคนไปอย่างยาวนานเลยนะครับไม่ว่าจะประกอบอาชีพนี้ไปอีกกี่ปีก็จะจำวันที่เราทำ Initial Solo นี้ได้ครับพบอุสปินนายครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับลืมชัดๆเลยกลัวเธอจะแบบไม่สบายจังเลยอ่ะ